สวัสดีค่ะทุกคนทันยองวันนี้นะคะเราก็จะมาให้ดูสกูชี่ที่แบบทักได้แบบว่าทักได้ซื้อได้หรือว่าแบบซื้อได้เทรดได้นะคะก็ชิ้นแรกนะคะจะเป็นคิตตี้40 บาทเทรดได้ค่ะอันนี้40 บาทเทรดได้ค่ะฮอปปี้เทรดได้ซื้อได้อันนี้ก็เพื่อข้าวซื้อได้เทรดได้นะถ้าใครเทรด3ชิ้นนี้ก็โอเคเลยแล้วก็นี่เลยเป็นแครอทอีลิแครอทอารีดีชอบพูดผิดตลอดเลยกลิ่นหอมมากของอารีดีคือดีมากของอีกก็ดีนะดีราคาถูกอารีดีดีราคาถูกเขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าอารีดีอีริค่ะชิ้นนี้ทักเทรดทักก็หมายถึงว่าซื้อนะคะเทรดก็แปลว่าแลกกันทักเทรดนะคะชิ้นเนี้ยพี่เขาอยากได้แต่ว่าพี่เขาผ่อนเรามาแค่15 บาทเราก็เลยแบบโอเคชิ้นนี้10 บาทเอาไปเลยถูกโอเคค่ะก็ชิ้นนี้ทักเทรดนะคะทักเทรดชิ้นนี้ทักเทรดนะคะแต่ถ้าเทรดนะคะขอเป็นของมือ 1หรือไม่ของมือ 2แต่ไม่มีตำหนินะคะเราได้มาแบบมีแบบตำหนิจากโรงงานนะคะก็แล้วก็คือแบบว่าเฮ้ยเดือดจังโอเคนะคะก็ทักเทรดค่ะแล้วก็ชิ้นนี้ไม่เกี่ยวนะคะกี่นาที2 นาทีแล้วนะคะก็ชิ้นนี้เป็นสับปะรดไอบุกนะคะเราจะเกี่ยวกับสตรอเบอรี่ของพนิมารูนะคะรุ่นแกะไม่ใช่รุ่นแกะรุ่นเก่านะคะเป็นรุ่นชวาทำกับพนิมารูนะคะก็เป็นรุ่นเก่านะคะก็ถ้าได้ยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปอีกทีนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องพี่ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะคะบ๊ายบาย